สวัสดีครับทุกคนผมรอมกันกวีเกียรติกรันทำงานที่ตำแหน่ง Data Scientist Consultant ที่บริษัท Vendetta ครับและในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกับออฟฟิศของ Vendetta พร้อมทั้งพูดคุยเจาะลึกถึงการทำงานกันครับและในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าตึก KX ที่เป็นที่ตั้งของออฟฟิศของเรานั่นเองครับโดยที่ตึก KX นี้นะครับตั้งอยู่ใกล้กับ BTS วงเวียนใหญ่และ BTS กรุงธนบุรีซึ่งถือว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกับออฟฟิศของ Vendetta กันเลยครับมาครับครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงกับที่บริษัท Vendetta กันแล้วนะครับแล้วคนที่จะพาเราไปรู้จักกับ Vendetta นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากผู้บริหารคนสำคัญของเรากันครับผมสวัสดีครับน้องสวัสดีครับอยากให้กันช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนฟังอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับครับผมกันณัฐพัฒน์ รัชตวิวัฒน์นะครับก็เป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของบริษัท Vendetta ครับอยากให้คุณกันเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Vendetta ภาพรวมกับ position ของบริษัทให้ทุกคนฟังหน่อยครับจริงๆ Vendetta เนี่ยเราเป็นซอฟต์แวร์คอมพานีที่เชี่ยวชาญด้าน Big Data เทคโนโลยีกับโซลูชันสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราเข้าไปช่วยลูกค้าองค์กรในการที่จะให้เขาสามารถใช้พลังของข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data เนี่ยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับภายในบริษัทของ Vendetta เองเนี่ยครับมีการแบ่งทีมแบ่งงานกันยังไงบ้างครับจริงๆเราแบ่งตามความต้องการของลูกค้าจริงๆเนาะทำให้ปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมด3ทีมนะครับทีมแรกก็คือทีม Product ทีม Data นะครับแล้วก็ทีม Business ทีม Product เนี่ยตรงตัวเลยคือทำ Product เราสร้างเทคโนโลยี Big Data แล้วเราก็นำเทคโนโลยี Big Data เนี่ยมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าทีม Data เนี่ยคือทีมที่ทำ Data ไม่ว่าจะเป็นที่เราเรียกกัน Data Engineer Data Scientist ต่างๆคือนำข้อมูลในองค์กรเนี่ยมาสร้างให้เกิดประโยชน์สร้างให้เป็นโซลูชันเพื่อไปตอบโจทย์ด้านธุรกิจส่วนทีม Business เนี่ยก็คือทีมที่มี Sales Marketing มี Strategy ทำยังไงก็ได้เพื่อให้โซลูชันของ Big Data เนี่ยเข้าไปช่วยลูกค้าองค์กรสามารถ harness power ของ Big Data ได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นครับแล้วในฐานะที่การเป็น CEO ของ Vendetta เนี่ยครับการมีแนวทางยังไงบ้างครับที่ทำให้ทางทีมของเราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็ deliver งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับจริงๆสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะครับเราเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเราเชื่อในพลังของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะมีการบังคับมีลำดับชั้นมีการคอนโทรลมากนะสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเวทีที่ให้เขาสามารถแสดงศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่ดังนั้นสิ่งที่ทางเราดีไซน์เนี่ยเราเลยดีไซน์องค์กรเป็นแบบ flat organization ง่ายๆเลยก็คือทุกคนเนี่ยแทบจะอยู่ในระนาบเดียวกันเลยสามารถแสดงความคิดเห็นแนะนำในการทำงานการบริหารจัดการได้ทุกอย่างนะครับทุกคนสามารถเลสไม่ว่าจะเป็นซีเนียร์หรือเป็นน้องจูเนียร์ก็ตามนะครับอันนี้คือส่วนแรกขององค์กรส่วนที่2เนี่ยที่ทุกทีมยึดถือเลยก็คือการทำงานแบบอาจายนะครับคือเรามองว่าทุกวันนี้ requirement ความซับซ้อนมันค่อนข้างซับซ้อนมากนะครับมีความต้องการเปลี่ยนใหม่ไม่รู้จบเลยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทีม Product หรือทีม Data เนี่ยครับทุกทีมทำงานในลักษณะของอาจายเรามองการทำงานเป็นสปรินต์ย่อยๆทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพซึ่งก็จะตอบสนองต่อความต้องการของทั้งตลาดนะครับความต้องการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ฟีเจอร์ต่างๆที่เราต้องการรวมไปถึงการ go to market หรือการออกสู่ตลาดครับผมแล้วเราก็ได้รับฟังวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของ Vendetta กันไปแล้วนะครับผมก็จะพาทุกคนไปพูดคุยกับแต่ละทีมของ Vendetta เพื่อให้ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่จะเริ่มจากทีม Product ที่เป็นทีมหัวใจหลักของ Vendetta ก่อนครับไปกันเลยครับสวัสดีครับพี่ปองครับสวัสดีครับครับวันนี้อยากให้พี่ปองแนะนำตัวให้กับทุกคนฟังนิดนึงครับพี่ชื่อปองธงรบบัณฑิตเนตรนะครับเป็น Senior Application Developer จากทีม Product นะครับอยากให้พี่ปองลองเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงครับว่าการทำงานของทีม Product ที่ Vendetta เนี่ยครับมันทำอะไรบ้างครับก็สำหรับทีม Product ที่ Vendetta นะครับจะเริ่มจากศึกษาตัวกระบวนการแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี Big Data นะครับซึ่งเราจะนำมาพัฒนาปรับปรุงตัว Product ให้ตอบโจทย์การใช้งานของกลุ่มลูกค้าเราในหลายๆ Business นะครับแล้วก็จะมีการทดสอบแล้วก็ประเมินผลเพื่อควบคุมคุณภาพเนี่ยก่อนที่จะออกไปในแต่ละเวอร์ชันแล้วเราก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการรับฟีดแบ็กต่างๆจากในหลายๆช่องทางนะครับเพื่อที่พัฒนาประสิทธิภาพเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกแล้วนอกเหนือไปจากการทำงานของทีม Product ที่พี่ปองได้เล่ามาข้างต้นเนี่ยนะครับพี่ปองคิดว่ามีตรงไหนอีกบ้างที่มันเป็น challenge หรือว่าความท้าทายที่ไม่เหมือนกับที่อื่นๆในตลาดครับด้วยความที่มันเป็น Product ที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี Big Data ครับผมและทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความท้าทายสูงพอสมควรเลยครับซึ่งตรงจุดนี้ทำให้ผมแล้วก็ทีมเนี่ยรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตัว Product ตัวนี้เพื่อที่ช่วยมา
ยกระดับการทำงานของข้อมูลให้กับองค์กรระดับชั้นนำของประเทศได้ครับก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะครับสมกับที่เป็นทีม Product ทีมหัวใจหลักของบริษัท BenData จริงๆครับแล้วหลังจากนี้นะครับก็จะขอพาทุกคนไปพูดคุยกับทีม Data หรือว่าทีม Implement กันบ้างครับสวัสดีครับน้องโอสวัสดีครับพี่ล้อมครับอยากให้น้องโอช่วยแนะนำตัวให้กับทุกคนฟังหน่อยครับครับผมโออภิสิทธิ์ชัยชาตินะครับเป็น Data Analytics Specialist ครับครับแล้ววันนี้ก็อยากให้น้องโอช่วยแชร์ให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับการทำงานของทีม Data ครับทุกคนจะได้รู้จักกับทีมมากขึ้นแล้วก็อยากให้น้องโอช่วยแชร์เกี่ยวกับแง่มุมของการทำงานที่นี่ครับทีม Data หรือทีม Implement นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องทำงานกับลูกค้าค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เรามักจะเข้าไปทำเนี่ยก็คือการเข้าไป get requirement จากลูกค้าเพื่อที่จะได้มาดีไซน์ออกแบบระบบเกี่ยวข้องกับ Big Data นะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ยังมีในแง่ของการให้บริการ Product Support เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งาน Product ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและนอกจากนี้นะครับเรายังมีบริการในส่วนของ Professional Service ด้วยครับแล้วตัว Professional Service ที่ว่าเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับน้องโอครับ Professional Service เนี่ยก็คือครอบคลุม end-to-end data pipeline เลยตั้งแต่ดีไซน์ออกแบบระบบทำ data integration data transform แล้วก็ data cleansing ครับแล้วถัดไปครับก็จะมีเป็น data analytics กับ data science เพื่อที่จะวิเคราะห์ข้อมูลทำ machine learning model รวมถึงสร้าง BI dashboard visualization เพื่อให้ตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้าด้วยครับแล้วถ้าพูดถึงความท้าทายของการทำงานนะครับมีอะไรบ้างไหมครับน้องโอที่อยากพูดถึงครับความท้าทายที่นี่ต้องบอกว่าค่อนข้างหลากหลายมากนะครับเราเนี่ยเจอธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยโจทย์ตั้งแต่เรื่องของการนำเข้าข้อมูลแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างในแต่ละอุตสาหกรรมมันเลยทำให้เราเนี่ยครับต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะเพื่อที่จะตามไม่ทันเกี่ยวกับธุรกิจเหล่านี้ครับดังนั้นน่ะผมเลยมองว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ challenge แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับที่จะได้เข้ามาทำงานที่นี่ครับขอบคุณน้องโอมากๆเลยนะครับที่ช่วยเล่าให้ฟังถึงการทำงานของทีม Data ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยู่ทีม Data เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าการทำงานที่นี่มีความ challenge มากจริงๆครับแล้วต่อไปนะครับเราไปฟังการทำงานของทีม Business ดูบ้างครับสวัสดีครับพี่เบลล่าสวัสดีค่ะครับวันนี้อยากให้พี่เบลล่าช่วยแนะนำตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยครับได้ค่ะชื่อเบลล่านะคะชิยวีสร้อยแก้วตำแหน่ง Senior Client Representative ค่ะซึ่งพี่เบลล่าเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งใน Business Team ของ BenData นะครับซึ่งเป็นทีมที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัทเราครับก็อยากให้พี่เบลล่าเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงครับว่าการทำงานของ Business Team ที่ BenData เนี่ยครับมีหน้าที่อะไรบ้างครับค่ะพี่เบลล่าก็จะทำหน้าที่ในการขายวางแผนกลยุทธ์รวมถึงการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าสร้างยอดขายให้เพิ่มมากขึ้นขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้นเพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่บริษัทต้องการค่ะแล้วนอกเหนือจากการทำงานนะครับพี่เบลล่ารู้สึกว่ามันมีแง่มุมไหนไหมครับที่มีความท้าทายหรือว่าเป็น challenge ของการทำงานที่นี่ครับค่ะต้องบอกเลยว่าแผนกขายเนี่ยในธุรกิจของ Big Data เนี่ยท้าทายมากเลยนะคะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยธุรกิจ Big Data ค่อนข้างใหม่เลยทำให้เราต้องศึกษาในด้านการตลาดแล้วก็ด้านเทคโนโลยีมากๆเลยค่ะและนอกเหนือจากเรื่องของการศึกษาเทคโนโลยีแล้วนะครับพี่เบลล่ารู้สึกว่าในแง่ของลูกค้าเนี่ยมันมีความท้าทายอื่นๆอีกไหมครับค่ะมีความท้าทายในส่วนที่เราจะต้องพยายามเข้าไปพูดคุยให้คำแนะนำลูกค้าทำให้ลูกค้าเห็นว่า Product ของ BenData เนี่ยมีศักยภาพสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้บริษัทของลูกค้าได้จริงมันก็เลยรู้สึกท้าทายมากค่ะขอบคุณพี่เบลล่ามากนะครับที่เล่าให้เราฟังในวันนี้นะครับและในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับอีกส่วนหนึ่งของ Business Team ก็คือทีม Marketing นั่นเองครับโดยที่คนที่จะมาเล่าว่า Marketing Team ของที่นี่นะครับทำงานน่าสนใจยังไงบ้างนะครับก็คือน้องนัทครับเดี๋ยวเราไปหาน้องนัทกันเลยครับสวัสดีครับน้องนัทสวัสดีค่ะพี่ลอมครับวันนี้ก็อยากให้น้องนัทแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักนิดนึงครับสวัสดีค่ะชื่อนัทนะคะปนัดดาสอดแสวงค่ะก็ทำงานอยู่ในตำแหน่ง Marketing Executive ค่ะอยากให้น้องนัทช่วยเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงครับเกี่ยวกับการทำงานของ Marketing ในบริษัท BenData ครับค่ะก็สำหรับหน้าที่ Marketing ที่ BenData นะคะก็เรียกได้ว่าเราต้องทำงานแบบ Hybrid Marketing ค่ะเพราะว่าต้องทำทั้งในส่วนของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์รวมถึงการซื้อแอดต่างๆด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าทุกตำแหน่งงานในสาย Marketing เนี่ยก็รวมอยู่ในทีมของเราเลยค่ะแล้วนอกเหนือไปจากส่วนของการทำงานนะครับน้องนัทคิดว่ามีตรงไหนไหมครับที่มันเป็นความท้าทายที่คิดว่าไม่เหมือนกับบริษัทอื่นๆในตลาดครับค่ะก็สำหรับความท้าทายนะคะนั่นก็คือเรื่องของการทำการตลาดแบบ B2B ในธุรกิจ Big Data ค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบยากต่อความเข้าใจมากๆมันเป็นทั้งในส่วนของเทคนิคแล้วก็เทคโนโลยีด้วยซึ่งเราก็จะต้องพยายามทำความเข้าใจกับมันค่ะแล้วก็สิ่งที่ยากกว่าและท้าทายกว่าก็คือเราจะทำยังไงให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไปด้วยค่ะซึ่งเป้าหมายของ Marketing เนี่ยก็คือการทำให้เมื่อลูกค้าเขานึกถึง Big Data เนี่ยจะต้องเลือก BenData เป็นตัวเลือกแรกค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณน้องนัทมากๆนะครับที่มาเล่าเรื่อง Insight เกี่ยวกับการทำงานของ Marketing ในบริษัท Benedetta ให้เราฟังครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการทัวร์ชมบริษัท Benedetta ของเราในวันนี้ครับหวังว่าทุกคนจะได้รู้จักกับบริษัท Benedetta ของเรามากขึ้นนะครับครับผมแล้วหลังจากที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับ Benedetta ทั้งหมดแล้วนะครับก็อยากจะให้การช่วยฝากถึงคนที่สนใจจะเข้ามาร่วมงานกับ Benedetta สักหน่อยครับก็จริงๆผมเชื่อมากๆนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากโดยเฉพาะในประเทศไทยซึ่งเราก็เปิดรับสมัครในทุกๆตำแหน่งของทั้ง3ทีมเลยไม่ว่าจะเป็นทีม Product ทีม Data หรือทีม Business นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมงานด้วยกันครับครับผมแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดหรือว่าส่ง CV มาได้ที่ www.blendata.co ครับหวังว่าจะได้พบกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ